สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำน้ำปั่นของมะม่วงหาวมะนาวโหให้ชมนะคะมีประโยชน์มากค่ะดีต่อสุขภาพนะคะแล้วก็ปั่นดื่มกันทุกวันค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีรักษาได้หลายอย่างนะคะป้องกันเบาหวานความดันแล้วก็จุดสำคัญนะคะทำให้ผมดำด้วยนะคะไม่งอกเร็วก็จะปั่นไปนะคะเราก็จะใส่เติมน้ำเปล่าไปนิดหน่อยนะคะพร้อมกับให้รสชาติเราก็จะเติมน้ำผึ้งนะคะนี่ค่ะดีต่อสุขภาพปั่นดื่มเลยนะคะถ้าทานสดๆก็วันหนึ่งก็ประมาณ9 เม็ดค่ะเขาบอกว่าจะเป็นยารักษาสุขภาพนะคะถ้าจะทานสดๆนะคะวันละ9 เม็ดพอแต่ถ้าจะปั่นดื่มก็โอเคได้นะคะแก้วหนึ่งก็ถ้าเยอะขนาดนี้ก็ได้สองท่านนะคะเพราะเข้มข้นค่ะใส่ไปเยอะลองทำดูนะคะไม่ยุ่งยากค่ะสุขภาพต้านโรคค่ะความดันเบาหวานไขมันในเส้นเลือดเพื่อผิวพรรณบำรุงผิวพรรณนะคะเพื่อสุขภาพผิวที่ดีค่ะวันละ9 เม็ดพอแค่นั้นนะคะดื่มบำรุงสุขภาพนะคะทานได้ทุกวันยิ่งดีค่ะอร่อยค่ะ